จุลปโลพนาชาดกว่าด้วยหญิงทำบุรุษให้งงงวยละไตรปีฎกอาตถกถาจุลปโลพนาชาดกพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันทรงปรารภภิกษุผู้กสัญจะสึกเหมือนกันรูปหนึ่งจึงตัดเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่าพิชมาเนวาลิสมีดังนี้ได้ยินว่าพระศาสดาตรัสถามภิกษุนั้นผู้ถูกนำมาที่โรงธรรมสภาว่าดูก่อนภิกษุได้ยินว่าเธอเป็นผู้กสัญจะสึกจริงหรือเมื่อภิกษุนั้นทูลรับเป็นสัตว์แล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุชื่อว่าหญิงเหล่านี้ย่อมทำสัตว์ผู้บริสุทธิ์ให้เศร้าหมองในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้แม้สัตว์ผู้บริสุทธิ์อันมีในการก่อนก็ทำให้เศร้าหมองเหมือนกันอันภิกษุเหล่านั้นทูลอ้อนวอนแล้วจึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตการพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีเป็นผู้ไม่มีพระโอรสจึงตรัสกับนางสนมของพระองค์ว่าเธอทั้งหลายจงกระทำความปรารถนาเพื่อให้ได้บุตรนางสนมเหล่านั้นจึงพากันปรารถนาบุตรเมื่อการล่วงไปด้วยอาการอย่างนี้พระโพธิสัตว์จึงจุติจากพรหมโลกบังเกิดในครรภ์ของพระอัครมเหสีพระโพธิสัตว์นั้นพอประสูติพระชนกชนนีให้สงสนานแล้วได้ประทานพระนมเพื่อให้ดื่มถันทาราพระโพธิสัตว์นั้นอันแม่นมทั้งหลายให้ดื่มน้ำนมอยู่ก็ทรงกันแสงลำดับนั้นจึงได้ทรงประทานพระโพธิสัตว์นั้นให้แก่พระนมอื่นในมือของมาตุคามพระโพธิสัตว์ไม่เป็นผู้นิ่งเฉยลำดับนั้นจึงได้ประทานพระโพธิสัตว์นั้นแก่บุรุษผู้หนึ่งผู้เป็นข้าบาทมูลิกาพอข้าบาทมูลิกาคนนั้นได้รับเอาเท่านั้นพระโพธิสัตว์ก็หยุดนิ่งครั้นในวันตั้งชื่อพระโพธิสัตว์นั้นพระชนกชนนีได้ทรงขนานพระนามว่าอนิถิคันธกุมารตั้งแต่นั้นมาบุรุษเท่านั้นจึงจะพาพระกุมารนั้นเที่ยวไปเมื่อจะให้ดื่มน้ำนมจะปิดและคลุมให้ดื่มหรือวางถันในพระโอษฐ์ตามช่องพระวิสูตรเมื่อพระกุมารแม้ประพฤติพระองค์ไปมาอยู่ใครๆไม่อาจแสดงมาตุคามให้เห็นด้วยเหตุนั้นพระราชาจึงให้สร้างสถานที่ประทับนั่งเป็นต้นไว้ในที่ว่างและให้สร้างคานาคารหอคอยไว้ภายนอกเพื่อพระกุมารนั้นในเวลาพระกุมารนั้นมีพระชนสา16 พรรษาพระราชาทรงดำริว่าเราไม่มีโอรสองค์อื่นอีกส่วนกุมารนี้ไม่บริโภคกามแม้สมบัติก็ไม่ปรารถนาเราได้พระโอรสยากจริงหนอครั้งนั้นมีหญิงฟ้อนรุ่นสาวผู้หนึ่งฉลาดในการฟ้อนรำขับร้องและการประโคมสามารถที่จะเล้ารวมบุรุษให้ตกอยู่ภายอำนาจของตนได้เข้าไปเฝ้าแล้วกราบทูลว่าขอเดชะพระองค์ทรงดำริเรื่องอะไรพระพุทธเจ้าข้าฝ่ายพระราชาก็ตรัสบอกเหตุนั้นหญิงฟ้อนกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐเรื่องนั้นโปรดยกไว้กระหม่อมฉันจะประเล้าประโลมพระราชกุมารนั้นให้รู้จักกามรสพระราชาตรัสว่าถ้าเจ้าสามารถประเล้าประโลมอนิถิคันธกุมาร
ผู้เป็นโอรสของเราได้ไซร้พระราชกุมารนั้นจักเป็นพระราชาส่วนตัวเจ้าจักเป็นอัครมเหสี หญิงฟ้อนกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์เป็นเจ้าการประลบประโลมเป็นภาระของกระหม่อมฉันพระองค์อย่าทรงปริวิตกดังนี้แล้วเข้าไปหาคนผู้ทำหน้าที่อารักขาแล้วกล่าวว่าในเวลาใกล้รุ่งเราจะมายืนที่หอคอยภายนอกพระวิสูตรใกล้ที่บรรทมของพระลูกเจ้าแล้วจะขับร้องถ้าพระราชกุมารจักทรงกลิ้วพวกท่านพึงบอกเราจะหลบไปเสียถ้าทรงสดับพวกท่านจงช่วยบอกแก่เราเช่นเดียวกันคนผู้ทำหน้าที่อารักขาทั้งหลายต่างพากันรับคำนางฝ่ายหญิงฟ้อนนั้นในเวลาใกล้รุ่งได้ไปยืนอยู่หน้าประเทศที่นั้นแล้วขับเสียงเพลงประสานกับเสียงพิณบรรเลงเสียงพิณประสานกับเสียงเพลงขับด้วยเสียงอันไพเราะพระกุมารทรงบรรทมฟังอยู่ทรงยอมรับว่าดีมีประโยชน์วันรุ่งขึ้นทรงสั่งให้นางยืนขับร้องในที่ใกล้รุ่งขึ้นวันที่สองทรงรับสั่งให้ยืนขับร้องในหอคอยรุ่งขึ้นวันที่สามรับสั่งให้ยืนขับร้องในที่ใกล้กับพระองค์ด้วยวิธีการอย่างนี้พระองค์ทรงทำตัณหาให้เกิดขึ้นโดยลำดับจนถึงซ่องเสพโลกธรรมได้รู้ลดกามเข้าแล้วออกพระโอษฐ์ว่าขึ้นชื่อว่ามาตุคามเราจักไม่ยอมให้แก่ชายอื่นถือพระแสงดาบเสด็จลงสู่ท้องถนนเที่ยวไล่ติดตามบุรุษทั้งหลายลำดับนั้นพระราชารับสั่งให้จับกุมารนั้นแล้วให้นำออกไปเสียจากพระนครล้อมกับกุมาริกานั้นฝ่ายพระกุมารและชายาทั้งสองเสด็จเข้าป่าไปยังแม่น้ำคงคาด้านใต้สร้างอาสมอยู่ในระหว่างแม่น้ำคงคาและมหาสมุทรโดยมีแม่น้ำคงคาอยู่ด้านหนึ่งและมีมหาสมุทรอยู่ด้านหนึ่งสำเร็จการอยู่ณที่นั้นฝ่ายนางกุมาริกานั่งอยู่ในบรรณศาลากำลังต้มหัวเผือกเง่าไม้และผลไม้อยู่พระโพธิสัตว์นำผลาผลทั้งหลายมาจากป่าครั้นวันหนึ่งเมื่อพระโพธิสัตว์แม้นั้นไปเพื่อต้องการผลหมากรากไม้มีพระดาบสรูปหนึ่งอาศัยอยู่ที่เกาะในมหาสมุทรเหาะมาทางอากาศในเวลาพิขาจารเห็นควันไฟนั้นจึงลงยังอาสมลำดับนั้นกุมาริกานั้นเชื้อเชิญพระดาบสนั้นให้นั่งโดยกล่าวว่าท่านจงนั่งรอจนกว่าดิฉันจะต้มเสร็จแล้วเล้าโลมด้วยความเด่นของหญิงให้เสื่อมจากฌานทำพรหมจรรย์ของดาบสนั้นให้อันตรธานหายไปละดาบสนั้นเป็นเหมือนกาปีกหักไม่อาจละนางกุมาริกานั้นไปได้คงอยู่ในที่นั้นเองตลอดทั้งวันในเวลาเย็นเห็นพระโพธิสัตว์มาจึงรีบหนีบ่ายหน้าไปทางมหาสมุทรลำดับนั้นพระโพธิสัตว์จึงชักดาบออกไล่ติดตามดาบสนั้นไปด้วยเข้าใจว่าผู้นี้จะเป็นศัตรูของเราและดาบสแสดงอาการจะเหาะขึ้นในอากาศจึงตกลงไปในมหาสมุทรพระโพธิสัตว์คิดว่าดาบสผู้นี้จักมาทางอากาศเพราะฌานเสื่อมจึงตกลงในมหาสมุทรบัดนี้เราควรจะเป็นที่พึ่งอาศัยของดาบสนี้แล้วยืนที่ชายฝั่งได้กล่าวคาถาเหล่านี้ว่าเมื่อน้ำไม่กระเพื่อม
ดาบทนี้มาได้ด้วยฤทธิ์เอง ครั้นถึงความละคนด้วยหญิงก็จมลงในห้วงมหันนบธรรมดาว่าหญิงเหล่านี้เป็นผู้ทำให้บุรุษงงงวยมีมายามากและยังพรหมจรรย์ให้กำเริบย่อมจมลงในอบายบัณฑิตรู้ชัดอย่างนี้แล้วพึงหลีกเว้นเสียให้ห่างไกลหญิงเหล่านั้นย่อมเข้าไปคบหาบุรุษใดเพราะความรักใคร่พอใจหรือเพราะทรัพย์เขาย่อมเผาบุรุษนั้นเสียฉับพลันเปรียบเหมือนไฟไหม้ที่ของตนเองฉะนั้นสมจริงดังที่ท่านโบราณอาจารย์กล่าวไว้ว่าหญิงทั้งหลายนี้เป็นผู้มีมายาดุจพยับแดดความโศกโรคและอันตรายย่อมเกิดแก่ผู้สมาคมกับหญิงล่ำไปอันหนึ่งหญิงทั้งหลายกล้าแข็งเป็นดุจเครื่องผูกเป็นบ่วงแห่งมัจจุราชและมีมหาภูตรูปดุจคูหาเป็นที่อาศัยบุรุษใดคุ้นเคยในหญิงเหล่านั้นบุรุษนั้นเท่ากับคนอาธรรมในนรชนทั้งหลายฝ่ายพระดาบทนั้นครั้นได้ฟังคำของพระโพธิสัตว์อย่างนี้แล้วยืนอยู่ในท่ามกลางมหาสมุทรนั่นเองทำฌานที่เสื่อมให้กลับเกิดขึ้นอีกแล้วไปยังที่อยู่ของตนทางอากาศพระโพธิสัตว์คิดว่าดาบทนี้เป็นผู้อบรมมาแล้วอย่างนี้ไปทางอากาศเหมือนปุยนุ่นแม้เราก็ควรทำฌานให้เกิดขึ้นแล้วไปทางอากาศเหมือนพระดาบทนี้ครั้นคิดแล้วก็ไปยังอาสมนำหญิงนั้นไปส่งยังถิ่นมนุษย์แล้วส่งไปด้วยคำว่าเจ้าจงกลับไปเถิดเสร็จแล้วก็เข้าป่าสร้างอาสมในภูมิภาคอันลื่นลมแล้วบวชเป็นฤาษีกระทำกสิณบริกรรมยังอภิญญาและสมาบัติให้บังเกิดได้เป็นผู้มีพรหมโลกเป็นที่ไปในเบื้องหน้าพระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วจึงทรงประกาศอริยสัจธรรมทรงประชุมชาดกในเวลาจบอริยสัจภิกษุผู้กสัญจะสึกได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลก็อนิถิคันธกุมารในการนั้นได้มาเป็นเราตถาคตจะนี้แล